ปากพี่ที่ไหนแม่อย่ามาโดนแย่งในกูด่าบันดันสำหรับเพชรหายบอกไว้ในดอนเมื่อคืนยังนอนกันโต้ยังมาดูขึ้นแกมาสายานหมดแล้วทำไมหน้าตอหน้าอยากจะลงมาท่านก็สาแน่จริงนะคุณนายหน้าก็แก่ไม่มีขอแค่คุณนึกว่าคุณยายคุณยายปาดีกันไม่ยอมบอกจะฉีดในก๊อกหรือดอกไอ้คุณจังโลดเนี่ยทุกปาดีกันไม่ยอมบอกจะฉีดในก๊อกหรือดอกไอ้โอ้จังโลดจะจับมึงยืนกลางแดดเอาไฟเราแตกมึงน่าเกลียดมากไม่อยากกินใช่ไหมไม่อยากกินด้วยได้เลยได้เลยปากดีเหรอข้าวฟองคนดูคนนี้ของเหรออะไรนะอย่าปากดีเหรอจะตบเลยนะอยากตบนี่ครับเป็นความในใจของเขาครับนี่ครับเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเขาวิ่งหลุดแล้วเจ้าพี่ตายแล้วทำอะไรได้ไหมคะทำไมแต่งตัวแบบนี้เนี่ยพี่หลุดแล้วเหรอเนี่ยไม่อายเขาได้ไงแต่มีเหตุผลตอนนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากไม่มีเวลาอธิบายแล้วเอาแหวนต้นตระกูลอยู่ไหนออกมาเลยหมดเลยเฮ้ยไอ้คุณทำอะไรกันพระเจ้าค่ะทำอะไรอ่ะก็มาเอาแหวนเลยดิแล้วได้แหวนที่ลูกสาวให้แล้วได้แหวนด้วยแต่งงานเลยไม่ทำไมลูกทำไมอ่ะโปรดท่านแล้วปลอมตัวไปนี้ถือว่าหลอกลวงเราฉันผิดกฎกติกาสัญญาถือเป็นโกงนะเฮ้ยไปออกไป